นี่คือเมืองที่ว่ากันว่ารุ่งเรืองที่สุดก่อนสุโขทัยหรืออยุธยานี่คือนครชัยศรีศูนย์กลางอำนาจที่แท้จริงของอาณาจักรทวารวดีและเป็นจุดกำเนิดพุทธศาสนาบนแผ่นดินสุวรรณภูมิสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Time Travelist กับซีรีส์ครั้งหนึ่งคือเมือง Once Upon a Town ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกเรื่องราวของเมืองโบราณต่างๆในอดีตค่ะวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในเมืองที่ว่ากันว่ารุ่งเรืองที่สุดก่อนหน้าจะมีสุโขทัยหรืออยุธยาด้วยซ้ำค่ะแน่นอนค่ะเรากำลังพูดถึงเมืองนครชัยศรีหรือที่เรารู้จักกันในชื่อนครปฐมโบราณซึ่งเป็นศูนย์กลางแห่งอาณาจักรทวารวดีอู่อารยธรรมและพุทธศาสนาที่หล่อหลอมแผ่นดินสุวรรณภูมิแห่งนี้ค่ะนครชัยศรีมีความสำคัญอย่างไรและความรุ่งเรืองของเขาเปรียบเทียบได้กับอารยธรรมใดในโลกยุคนั้นตามพวกเรามาหาคำตอบกันได้เลยค่ะย้อนกลับไปราวพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 หรือว่าประมาณคริสตศตวรรษที่ 6 ถึง 11 นะคะบนผืนแผ่นดินที่ปัจจุบันคือจังหวัดนครปฐมก็ได้ถือกำเนิดเมืองขนาดมหึมาที่มีชื่อว่าเมืองนครชัยศรีหรือนครปฐมโบราณค่ะเมืองแห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่เมืองธรรมดาค่ะแต่เป็นศูนย์กลางที่สำคัญที่สุดของอาณาจักรทวารวดีอาณาจักรที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ริเริ่มอารยธรรมอินเดียแบบพุทธบนแผ่นดินสุวรรณภูมิเลยทีเดียวนะคะผังเมืองนครชัยศรีมีลักษณะพิเศษเป็นรูปวงกลมหรือวงรีขนาดใหญ่มีคูน้ำคันดินล้อมรอบหลายชั้นซึ่งแสดงให้เห็นถึงการวางผังเมืองอย่างเป็นระบบและความมั่นคงทางสังคมในยุคนั้นแล้วก็ที่ตั้งของเมืองก็มีความได้เปรียบอย่างมากค่ะเพราะว่าอยู่ใกล้กับแม่น้ำท่าจีนหรือที่เราเรียกว่าแม่น้ำนครชัยศรีในอดีตทำให้เป็นศูนย์กลางการคมนาคมและเส้นทางการค้าที่เชื่อมโยงกับเมืองต่างๆทั้งทางบกและทางน้ำค่ะหากจะกล่าวถึงหัวใจของนครชัยศรีก็คงจะหนีไม่พ้นพุทธศาสนาค่ะหลักฐานอันสำคัญที่ยืนยันว่านครชัยศรีคือศูนย์กลางของพุทธศาสนาในยุคแรกๆของดินแดนนี้ก็คือการค้นพบธรรมจักรศิลาขนาดใหญ่พร้อมกวางหมอกซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการแสดงปฐมเทศนาของพระพุทธเจ้าแสดงให้เห็นนะคะว่าพุทธศาสนานิกายเถรวาทจากอินเดียและศรีลังกาเนี่ยได้อย่างรากฝังลึกในดินแดนแห่งนี้เป็นแห่งแรกๆเลยค่ะเชื่อกันนะคะว่านครชัยศรีเป็นจุดแรกที่พระพุทธศาสนาเข้ามาเผยแผ่ในสุวรรณภูมิโดยคณะธรรมทูตจากพระเจ้าอโศกมหาราชซึ่งก็ทำให้เมืองแห่งนี้กลายเป็นศูนย์กลางการศึกษาและเผยแผ่พุทธศาสนาที่สำคัญยิ่งค่ะและที่เป็นสิ่งที่เป็นประจักษ์อย่างชัดเจนที่สุดเลยก็คือองค์พระปฐมเจดีย์ค่ะถึงแม้ที่เราเห็นในปัจจุบันจะเป็นการก่อสร้างแล้วก็บูรณะในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะแต่เชื่อกันนะคะว่าบริเวณนี้ก็คือที่ตั้งของเจดีย์องค์เดิมในสมัยทวารวดีที่สร้างขึ้นเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอันแสดงถึงความสำคัญทางพุทธศาสนาอันยาวนานของนครชัยศรีค่ะ
พระพุทธรูปสมัยทวารวดีที่ขุดพบในนครปฐมนี้ก็มีลักษณะเฉพาะตัวที่เราเรียกว่าศิลปะทวารวดีแบบนครปฐมซึ่งเป็นต้นแบบแล้วก็ส่งอิทธิพลต่อศิลปะพุทธในภูมิภาคนี้นั่นเองค่ะ นอกจากการเป็นศูนย์กลางทางศาสนาแล้วนะคะนครชัยศรีในยุคทวารวดีก็ยังเป็นแหล่งรวมของงานศิลปะและสถาปัตยกรรมที่ประณีตงดงามค่ะ มีการค้นพบเสียนพระพุทธรูปปูนปั้นชิ้นส่วนประติมากรรมและลวดลายปูนปั้นประดับอาคารที่แสดงถึงฝีมือช่างชั้นสูงแล้วก็ความรู้ทางด้านพุทธปรัชญาที่ถ่ายทอดผ่านงานศิลปะค่ะ ผู้คนในนครชัยศรีดำรงชีวิตด้วยการเกษตรกรรมเป็นหลักค่ะพึ่งพาแม่น้ำลำคลองในการทำมาหากินนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากับชุมชนอื่นๆแล้วก็ต่างแดนดังที่เห็นได้จากเครื่องมือเครื่องใช้และภาชนะที่หลากหลายจากการศึกษาโบราณวัตถุทำให้เราเห็นว่าผู้คนในนครชัยศรีเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมีการจัดระเบียบสังคมแล้วก็มีการผสมผสานวัฒนธรรมจากภายนอกเข้ามาอย่างชาญฉลาดทีเดียวค่ะนครชัยศรีจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เมืองโบราณนะคะแต่เป็นภาพสะท้อนของสังคมที่เจริญรุ่งเรืองมีความศรัทธาในพุทธศาสนาแล้วก็สามารถสร้างสรรค์อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ด้วยตัวเองค่ะ ในขณะที่นครชัยศรีกำลังรุ่งเรืองในฐานะศูนย์กลางของพุทธศาสนาบนแผ่นดินใหญ่ของสุวรรณภูมินั้นทางตอนใต้ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองเนี่ยก็มีอีกอาณาจักรที่ทรงอิทธิพลไม่แพ้กันค่ะนั่นก็คืออาณาจักรศรีวิชัยค่ะ อาณาจักรศรีวิชัยซึ่งมีศูนย์กลางอยู่บริเวณคาบสมุทรมาลายูและเกาะสุมาตราในอินโดนีเซียนั้นนะคะเป็นมหาอำนาจทางทะเลที่ควบคุมเส้นทางการค้าที่สำคัญระหว่างอินเดียและจีนและก็ยังเป็นศูนย์กลางที่ยิ่งใหญ่ของพุทธศาสนานิกายมหายานด้วยค่ะ การมีเมืองท่าที่สำคัญของศรีวิชัยอย่างปาเลมบังหรือการสร้างศาสนสถานอันยิ่งใหญ่ระดับโลกอย่างบูโรพุทโธบนเกาะชวานั้นนะคะเป็นประจักษ์พยานถึงความรุ่งเรืองทางพุทธศาสนา ศิลปะและการค้าทางทะเลที่โดดเด่นไม่แพ้ใครในโลกยุคนั้นเลยค่ะแม้ทวารวดีอย่างนครชัยศรีเนี่ยจะเน้นพุทธเถรวาทขณะที่ศรีวิชัยจะเน้นพุทธมหายานแล้วเนี่ยนะคะแต่ทั้งสองอารยธรรมต่างก็เป็นเสาหลักที่รับและส่งผ่านวัฒนธรรมพุทธจากอินเดียมาสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะและด้วยเส้นทางการค้าทางทะเลที่เชื่อมโยงถึงกันแล้วเนี่ย
ยังทำให้มีการแลกเปลี่ยนทั้งสินค้า ผู้คนและแนวคิดทางศาสนา ระหว่างนครชัยศรีกับเมืองต่างๆ ในอาณาจักรศรีวิชัยด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องถ้วย เครื่องเทศ หรือแม้กระทั่งนักบวชที่เดินทางไปมาหาสู่กันค่ะ การดำรงอยู่ของทั้งสองอาณาจักรในยุคเดียวกันเนี่ยแสดงให้เห็นว่าสุวรรณภูมิในอดีตไม่ได้เป็นแค่เพียงดินแดนหนึ่งที่ห่างไกล แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่มีความเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนอารยธรรมกันอย่างคึกคักค่ะ เช่นเดียวกับอารยธรรมอื่นๆ ความรุ่งเรืองของนครชัยศรีในฐานะศูนย์กลางทวารวดีก็ค่อยๆเสื่อมถอยลงไปตามกาลเวลาค่ะ การเปลี่ยนแปลงเส้นทางการค้า การเข้ามาของอิทธิพลใหม่ๆ หรือว่าความเสื่อมของศูนย์อำนาจ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นครชัยศรีโบราณถูกทิ้งร้างไปในที่สุดนะคะ แต่ถึงแม้เมืองเก่าจะถูกกลืนหายไปกับธรรมชาติ แต่ว่ารากฐานทางพุทธศาสนาและมรดกทางวัฒนธรรมที่นครชัยศรีได้สร้างเอาไว้ยังคงถูกสืบทอดและพัฒนาต่อมาในดินแดนแห่งนี้ค่ะ ปัจจุบันองค์พระปฐมเจดีย์ก็ยังคงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดนครปฐมที่ยังคงย้ำเตือนถึงความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรทวารวดีที่มีการเริ่มต้นจากจุดนี้นั่นเอง การมาเยือนนครปฐมในวันนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การท่องเที่ยวนะคะแต่เป็นการเดินทางย้อนเวลาไปสัมผัสจุดเริ่มต้นของพุทธศาสนาและอารยธรรมอันเก่าแก่ของประเทศไทยที่ยังคงมีลมหายใจอยู่จนปัจจุบันค่ะ และทั้งหมดนี้คือการเดินทางย้อนเวลามาที่เมืองนครชัยศรีแห่งนี้ค่ะ เมืองศูนย์กลางแห่งอาณาจักรทวารวดีที่เปรียบเทียบเสมือนหัวใจของพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิเปรียบเทียบกับเมืองปาเลมบังแห่งอาณาจักรศรีวิชัยหวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และความประทับใจไปพร้อมๆกันนะคะ และเช่นเคยค่ะ หากสนุกกับเรื่องราวแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง The Time Travelist ของเราไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดทริปข้ามเวลาในครั้งถัดไปค่ะ และพบกันใหม่ใน EP หน้า The Time Travelist Time to Explore ทานเกนเนอร์จิกันเดสขอบคุณค่ะในตอนหน้า The Time Travelist จะพาคุณเดินทางสู่ดินแดนแห่งความเก่าแก่ที่เชื่อกันว่าเป็นต้นทานของอารยธรรมสุวรรณภูมินั่นคือเมืองอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ